CapCut อัปเดตใหม่สามารถ tracking หรือว่าติดตามวัตถุในคลิปวิดีโอได้ง่ายมากเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับวันนี้กลับมาอยู่กับแอป CapCut เช่นเคยครับแอป CapCut อัปเดตมาใหม่นะครับสามารถที่จะติดตามวัตถุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์หรือว่าเป็นข้อความกับคลิปวิดีโอของเพื่อนๆได้นะครับถ้าสงสัยว่าเป็นแบบไหนเราไปทำกันดีกว่าครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง About Boy สนมนะครับขอบคุณมากครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมอัปเดตแอป CapCut ให้เป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป CapCut นะครับแล้วก็เพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับเลือกคลิปที่ต้องการเลยนะครับจากนั้นกดเพิ่มข้างล่างครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเลื่อนดูนะครับผมจะทำการแทร็กนะครับหรือว่าติดตามในส่วนของมือนะครับมือเลื่อนไปตรงไหนนะครับเราก็จะเอาวัตถุไปตามนั้นนะครับซึ่งวัตถุที่จะใช้ในวันนี้นะครับผมจะใช้เมนูสติกเกอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เลื่อนไปหาจุดที่มือขึ้นนะครับมือขึ้นประมาณนี้ก็จะมีสติกเกอร์รูปไฟหรือเพื่อนๆอยากจะเอารูปอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับวิธีการไปที่คำสั่งสติกเกอร์นะครับผมก็จะเลื่อนมาตรงที่เป็นรูปไฟตรงนี้เนาะแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับรูปไฟจะอยู่ประมาณล่างๆเลยนะครับผมเลือกเป็นอันนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดเลือกแล้วก็กดเครื่องหมายถูกต้องครับจากนั้นเราก็ลากนะครับให้รูปไฟไปจนถึงมือที่เราเอาลงประมาณนี้เนาะเวลาเอามือลงรูปไฟก็หายนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็เลื่อนมาข้างหน้าครับให้มันอยู่ประมาณนี้ครับอยู่ตรงข้างหน้านี่แหละกดที่รูปสติกเกอร์ครับจากนั้นจะให้สติกเกอร์นี้ติดตามฝ่ามือวิธีก็คือเพื่อนๆเลื่อนไปหาคำว่าการติดตามตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นก็จะมีรูปสีส้มแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็เลื่อนมาหาจุดฝ่ามือนะครับแล้วก็ย่อลงนิดหนึ่งให้มันอยู่ตรงฝ่ามือนะครับให้ประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับวิธีการก็คือให้เพื่อนๆไปแตะที่สติกเกอร์นะครับลากลงมาใส่ตรงที่เพื่อนๆมาร์กจุดตรงนี้เอาไว้นะครับประมาณนี้เลยเสร็จแล้วก็ไปกดคำว่าการติดตามข้างล่างครับเขาก็จะประมวลผลนั่นเองนะครับปุ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็ลองเล่นดูครับมีลูกไฟตามมือเราไปนะครับเห็นไหมครับขยับตามพอลูกไฟมันมีการเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับก็อาจจะมีหลุดลักษณะแบบนี้มีการหลุดเราก็จะเข้าไปแก้ไขกันนะครับวิธีการแก้ไขนะครับเพื่อนๆก็มาที่ตำแหน่งแรกตรงนี้นะครับแตะสติ๊กเกอร์นะครับเลือกไปที่การติดตามแล้วเราก็กดรีเซ็ตไปเลยครับกดรีเซ็ตนะครับจากนั้นเราก็จะใช้การติดตามที่มันใหญ่ๆหน่อยเนาะย่อลงมานิดนึงพอนะครับจากนั้นเราก็แตะที่รูปสติ๊กเกอร์นะครับโยนมาใส่มันตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็กดการติดตามอีกครั้งหนึ่งครับเขาก็จะทำการประมวลผลใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าหลังจากที่เรารีเซ็ตค่าแล้วก็ปรับใหม่จะเป็นยังไงนะครับลูกไฟตามมือเราไปเต็มที่เลยนะครับเลื่อนไปตรงไหนก็ตามไปเลยนะครับสังเกตว่าตอนที่เอามือมาข้างหน้านะครับลูกไฟก็จะใหญ่ตามนะครับอันนั้นก็เป็นผลจากการติดตามหรือว่าแท็กกิ้งนั่นเองนะครับอันนั้นก็เป็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนจากสติกเกอร์เป็นข้อความกันดูครับเพื่อนๆก็ใช้โปรเจกต์เดิมเนี่ยแหละครับก็ไปตรงที่คำว่าสติกเกอร์นะครับเราก็แตะสติกเกอร์แล้วก็ลบทิ้งไปได้เลยนะครับในส่วนนี้เรายังสามารถที่จะเพิ่มข้อความได้เลยนะครับเลื่อนไปหาตำแหน่งที่เราเลื่อนมือขึ้นแบบนี้นะครับปุ๊บเราก็จะเพิ่มข้อความเข้าไปนะครับโดยวิธีการกดเพิ่มข้อความ
พิมพ์ข้อความตามที่ต้องการนะครับให้ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเนื่องจากว่าภาษาไทยยังไม่ค่อยรองรับเท่าไหร่เนาะสมมุติผมพิมพ์คำว่า hi นะครับเพื่อนๆก็ไปปรับที่สไตล์ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับสมมุติผมเอาเป็นตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์เป็นแบบไหนก็ลองปรับดูนะครับสมมุติผมเอาเป็นตัวนี้เลยนะครับมันเท่ดีเนาะจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับภาพเคลื่อนไหวนะครับในระหว่างที่ลูดมือไปเนี่ยเราก็จะให้มันเล่นวนนะครับเล่นวนเป็นแบบเหมือนช็อตๆเนาะอันนี้แล้วกันแบบกระพริบนะครับมันปุ๊บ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 แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับแล้วก็ดึงข้อความไปให้สุดตรงที่เรามือลงนะครับมือลงแล้วข้อความจะหายประมาณนี้เนาะจากนั้นเราก็เลื่อนมายังตำแหน่งแรกของข้อความนะครับแตะที่ข้อความปุ๊บเหมือนเดิมครับเลื่อนไปหาคำว่าการติดตามนะครับเราก็จะเอารูปวงกลมเนี่ยย่อลงนะครับย่อลงพอประมาณเนาะถ้ามันเล็กมากเนี่ยมันก็จะตามยากนะครับสมมุติเอาประมาณนี้ผมจะเอามาไว้ตรงฝ่ามือเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดที่ข้อความนะครับสังเกตว่าเวลาไปที่ข้อความมันก็จะเป็นแถบสีดำๆแบบนี้นะครับเราก็ดึงมาเอามาใส่ตรงที่เราแท็กนะครับจากนั้นเราก็กดคำว่าติดตามเหมือนเดิมครับประมวลผลแป๊บหนึ่งเรียบร้อยนะครับลองดูครับมีข้อความขึ้นมาแล้วก็ตามมือเราไปนะครับประมาณนี้นั่นเองนะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมครับอยากจะเอาไปตกแต่งหรือว่าไปใส่เสียงเอฟเฟกต์เสียงเพลงตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับจากนั้นก็ทำการ Export นะครับซึ่งในฝั่งของ iOS สามารถที่จะเลือกความละเอียดกับอัตราเฟรมเรทตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อโอเคแล้วก็กดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการ Export ได้เลยครับเมื่อเสร็จแล้วก็กดที่คำว่าเสร็จสิ้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างทั้ง2แบบนะครับทั้งสติกเกอร์แล้วก็ข้อความนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับอัปเดตใหม่ของ CapCut นะครับสามารถที่จะติดตามวัตถุต่างๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนๆจะต้องใช้แบบ Keyframe นะครับค่อยลากจุดไปแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะครับสามารถที่จะติดตามได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่ายังมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้แค่สติกเกอร์แล้วก็ข้อความที่อยู่ในแอปเท่านั้นนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอนะครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอง่ายๆด้วยมือถือแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง About Boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ